นี่ครับสภาพหมอกเมื่อกี้ยังแจ่มใสอยู่เลยนะครับต่อจากคลิปเมื่อกี้ตอนนี้ปิดหมดแล้วไม่เห็นภูเขาแล้วครับภูเขาทั้งโลกหายหมดเลยนะครับโดนหมอกเกินกินไปแล้ว